สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำวันอังคารที่ 8 เมษายนเป็นครั้งที่ 14 นะครับนายกรัฐมนตรีก่อนการประชุมจะมีข้อสั่งการนะครับดังต่อไปนี้ครับ1ก็คือเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่บริเวณจตุจักรซึ่งวันนี้คณะทำงานที่พิสูจน์หาความจริงนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครบกำหนด7วันครับเมื่อ 8 นาฬิกาเช้าวันนี้ได้เข้ารายงานกับนายกรัฐมนตรีพร้อมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุลเรียบร้อยนะครับโดยสรุปประเด็นดังต่อไปนี้ครับเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวนี้ท่านนายกรัฐมนตรีขอบพระคุณทุกส่วนราชการนะครับรวมทั้งภาคเอกชนและผู้มีจิตกุศลที่เข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนำสิ่งของไปมอบให้กับหน่วยกู้ภัยและก็ญาติผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตที่ยังอยู่ในบริเวณตึกดังกล่าวนะครับนอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีได้สั่งการต่อไปในเรื่องของการเยียวยาครับโดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับว่าจะดำเนินการในรูปแบบไหนบ้างเช่นเสียชีวิตต้องดูแลเยียวยาแบบไหนอย่างไรได้รับบาดเจ็บจะต้องเป็นยังไงนะครับทั้งนี้ให้เร่งนำกลับเข้ามาเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปครับในขณะเดียวกันครับยังให้มีการกำหนดนะครับว่ามาตรการในการป้องกันความปลอดภัยเนี่ยตึกทั้งหมดนี้ในกรุงเทพมหานครก็ดีและจังหวัดอื่นๆเนี่ยจะต้องมีตึกไหนต้องดูแลอย่างไรโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครก็มีเพียง2ตึกนะครับซึ่งขณะนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้แจ้งให้ดำเนินการเร่งแก้ไขครับเช่นตึกของกรมสรรพากรแล้วก็ตึกของส่วนราชการอีก1แห่งนะครับในขณะเดียวกันครับ2วันที่ผ่านมาผมได้รับมอบหมายให้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อไปดูอาคาร3อาคารหลักๆที่ได้รับผลกระทบก็คืออาคาร1เป็นคอนโดมิเนียมความสูงประมาณเกือบ8ชั้นมีประมาณ105ห้องแต่ว่าเป็นอาคารที่ก่อสร้างมานานกว่า30ปีนะครับอยู่แถวตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็พบว่าไม่มีการถล่มลงมาครับแต่ว่ามีรอยร้าวที่บริเวณเสาชั้น1ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำอาคารเหล็กนะครับไปค้ำยันไว้มากกว่า10ต้นซึ่งอาคารนี้ถูกปิดอยู่ในขณะนี้ครับอีก2อาคารก็จะเป็นคอนโดมิเนียมครับมีลักษณะเฉพาะพวกอุปกรณ์ตกแต่งฝ้าเพดานแล้วก็รอยร้าวแต่ว่าโครงสร้างต่างๆนั้นยังสามารถใช้การได้อยู่แต่ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอให้นิติบุคคลนั้นเร่งดำเนินการก่อนที่จะให้ผู้อยู่อาศัยกลับเข้าไปในพื้นที่ครับในขณะเดียวกันเรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีความพร้อมที่จะรับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่เรียกกันว่าปีใหม่เมืองนะครับที่บริเวณคูเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ครับส่วนเรื่องของกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับขอยืนยันและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่จะถึงปีใหม่เสียด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งแล้วแต่เรายังไม่ทราบว่าจะเข้าสาบานตนเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่จากนั้นครับในวันที่6 มกราคมปีนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อเตรียมรับมือกับนโยบายต่างๆซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ชี้แจงต่อสาธารณชนของโลกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะต้องทำ1 2 3 4 5ก็ปรากฏว่าตั้งแต่6 มกราคมที่รัฐบาลตั้งคณะกรรมการชุดนี้ได้มีการรายงานเป็นระยะต่อนายกรัฐมนตรีครับและวันนี้เวลา 13:30 น.ที่ตึกไทยคู่ฟ้าก็จะมีการประชุมครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะส่งผู้แทนของประเทศไทยก็คือรองนายกรัฐมนตรีพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาต่อไปครับส่วนเรื่องอื่นๆครับเป็นเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่วันศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นวันเดินทางพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะไปท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวนะครับในช่วงของวันปีใหม่ไทยท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการดังนี้ครับให้กระทรวงคมนาคมนั้นจัดรถบริการขนส่งมวลชนและบริการสาธารณะทุกระบบให้เพียงพอและมีความปลอดภัยครับโดยเน้นไปที่ผู้ขับขี่และผู้ให้บริการบนรถโดยสารสาธารณะในทุกระบบนะครับนอกจากนั้นครับยังมอบหมายให้หน่วยงานความมั่นคงเช่นกองทัพนะครับและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการตรวจทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ดูแลเส้นทางการจราจรไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานกลางใต้โดยเฉพาะทางลัดทางเรียบอะไรต่างๆนี่นะครับก็ขอให้ทำป้ายบอกทางหรือว่าประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆของจังหวัดนั้นๆให้กับผู้ใช้บริการที่จะสัญจรไปมาในช่วงเดินทางนะครับให้กระทรวงสาธารณสุขครับเตรียมพร้อมรับมือกับกรณีอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือวาตภัยใดๆก็แล้วแต่นะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์
ท่านนายกรัฐมนตรียังขอให้กระทรวงศึกษาธิการครับขอให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือในการแจ้งกับอาสาสมัครนักเรียนอาชีวะและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับช่วยออกไปซ่อมแซมรถยนต์ที่เกิดความเสียหายในระหว่างการเดินทางด้วยนะครับและก็มอบหมายให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับขอให้ดูแลนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติแล้วก็จัดเตรียมตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัครที่สามารถพูดได้หลายภาษาแล้วก็ประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ท่องเที่ยวหรือกระทรวงท่องเที่ยวและตำรวจเนี่ยทำอยู่ในขณะนี้ครับเพื่อเป็นการสื่อสารให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วโลกนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ครับท่านนายกรัฐมนตรีข้อสั่งการว่าปีนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผู้ได้รับบาดเจ็บหรือล้มตายต้องน้อยกว่าปีที่แล้วอย่างเด็ดขาดครับโดยให้เข้มงวดในโครงการดื่มไม่ขับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นพิจารณาความเหมาะสมในการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ในทุกพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางแต่อย่างน้อยก็ขอให้อำนวยความสะดวกและดูความเหมาะสมของพื้นที่ต่อไปครับนี่คือการสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับเรื่องอื่นๆมีหลากหลายนะครับจะให้ท่านรองคารมได้อธิบายแล้วก็แถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนต่อไปครับเชิญเลยครับท่านครับครับขอบคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตามการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในส่วนของผมเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติงบประมาณปรับปรุงสถานที่ฝึกซ้อมแข่งขันกีฬาทางน้ำนะครับสืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีเคยมีมติเมื่อวันที่27กันยายน2565เห็นชอบให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่33พศ2568นะครับและกีฬาเอเชียนพาราเกมปี2568นะครับซึ่งเรื่องนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้เห็นว่าปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีสถานที่ฝึกซ้อมแข่งขันกีฬาทางน้ำที่ได้มาตรฐานโลกเขาเรียกว่า World Aquatic นะครับเพื่อรองรับการแข่งขันเพราะฉะนั้นจึงขอสนับสนุนงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีในวงเงิน320,268,000 บาทซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบอันนี้เป็นเรื่องที่น่าแสดงความยินดีนะครับที่เราจะมีสถานที่ในการฝึกซ้อมการแข่งขันด้วยนะครับเรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องมาตรการลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมภาษีนะครับเกี่ยวกับการโอนที่ดินซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงการคลังได้เสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบสำหรับมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยและร่างประกาศรวม2ฉบับนะครับสาระสำคัญนะครับก็คือมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและบรรเทาภาระให้ประชาชนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองและส่งเสริมการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างความมั่นคงในทางเศรษฐกิจนะครับรวมถึงช่วยรักษาระดับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องภาคอสังหาริมทรัพย์โดยมีหลักการเช่นเดียวกับมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมนะครับที่สำคัญที่จะแถลงให้ผู้สื่อข่าวและพี่น้องประชาชนได้ทราบก็คือว่าการลดค่าธรรมเนียมนี้นะครับเป็นการลดในวงเงินจำนวนการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี้จำนวนวงเงิน7ล้านบาทและจดจำนองด้วยวงเงิน7ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นการลดค่าธรรมเนียมนี้จะทำให้มีการสูญเสียรายได้ของท้องถิ่นจำนวน 20,000 นะครับ 20,014.65 ล้านบาทแต่จะทำให้มีการส่งเสริมผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับเป็นจำนวนทั้งนะครับมูลค่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี่จำนวน 537,303.88 ล้านบาทต่อปีอันนี้ก็คือเป็นเรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับเรื่องถัดไปเป็นเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับพระราชบัญญัติป้องกันขออภัยครม.ได้เห็นชอบร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็คือเรื่องกฎหมายควบคุมป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับ call center ซึ่งเรื่องนี้เป็นกฎหมายที่สำคัญนะครับซึ่งวันนี้ก็คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบนะครับแล้วก็มีกฎหมายฉบับนี้แก้ไขเพิ่มเติมในสาระสำคัญนะครับที่สำคัญเช่นแก้ไขวันบังคับใช้โดยกำหนดให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปเดิมใช้บังคับนี่คือเมื่อพ้น30วันตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาอันนี้สำคัญมากนะครับลำดับที่2นะครับเงื่อนไขที่2ที่ได้แก้ไขก็คือแก้ไขบทนิยามคำว่าผู้ประกอบธุรกิจโดยกำหนดให้มีความหมายรวมถึงอันนี้มันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้มีความหมายรวมถึงผู้ประกอบธุ
ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและเพิ่มบทนิยามคำว่ากระเป๋าสินทรัพย์ดิจิทัลและบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เป็นรายละเอียดมากนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งเป็นไฟล์ให้ซึ่งเรื่องนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบให้มีการแถลงได้เพราะเหตุว่าเป็นกฎหมายที่เปิดเผยแล้วนะครับเรื่องลำดับถัดมานะครับเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการนะครับการจัดทำโครงการบ้านพักข้าราชการเขาเรียกว่าบ้านหลวงของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาภายใต้แผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ20 ปีพศ 2560 ถึงพศ 2579 อันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับทำบ้านพักข้าราชการบ้านหลวงนะครับภายใต้แผนแม่บทที่ได้เรียนไปคือ 20 ปีนะครับโดยการดำเนินการของกระทรวงศึกษาธิการจำนวนหน่วยนะครับหน่วยคือหมายถึงว่าหลังนี่นะครับคือทั้งหมดก็คือ 1,253 หน่วยจำนวนโครงการ 91 โครงการภายในวงเงินงบประมาณ 1,170.77 ล้านบาทอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับข้าราชการนะครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับลำดับสุดท้ายในส่วนของผมนะครับก็คือคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศ.ก็คืออสม.เดิมนี่นะครับเกี่ยวกับอสม.นี่เรามีเพียงระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตั้งแต่ปี 2554 วันนี้เป็นพระราชบัญญัติแล้วครับพระราชบัญญัตินี้จะทำให้มีการกำหนดให้มีอสม3ประเภทเหมือนเดิม 1. อสมที่อสมเหมือนเดิมก็เรียกว่าเป็นอสมที่เราทราบทั่วไป 2. อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครอันดับ 3 คืออาสาสมัครสาธารณสุขอื่นตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะครับโดยมีคำแนะนำของคณะกรรมการระดับประเทศก็หมายความว่าจะมีการแบ่งแยกอาสาสมัครซึ่งขณะนี้อสมนี่อาสาสมัครสาธารณสุขนี่มีอยู่ในทั่วประเทศนี่1,90,163 คนซึ่งมีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการแบ่งแยกเป็นคณะกรรมการในระดับกลางแล้วก็ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับกรุงเทพมหานครซึ่งเรื่องนี้จะส่งเสริมนะครับให้มีการดูแลนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมซึ่งเป็นการรักษาการป้องกันนะครับเราจะเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยการทำงานของอสมมีประสิทธิภาพมากทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาข้อน่าสังเกตเพิ่มเติมก็คือว่าในกฎหมายฉบับนี้มีการปรับปรุงคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะขึ้นทะเบียนเป็นอสมเช่นอายุต้องไม่ต่ำกว่า18แต่ไม่เกิน60 ปีบริบูรณ์นะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีมาตรฐานอื่นที่ให้อสมสามารถที่จะจัดตั้งชมรมสามารถที่จะรวมตัวกันในการทำงานได้อันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวดีนะครับในส่วนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับในส่วนของผมมีทั้งหมด5 วาระครับเรื่องที่1ครับวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับรายงานผลการดำเนินงานการขอขยายเวลาดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารของรัฐทั้ง4แห่งสาระสำคัญนะครับความเดิมนะครับครม.มีมติเมื่อวันที่22 มีนาคม 2565 และ 14 มีนาคม 2566 เห็นชอบในหลักการการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูโดยให้เกษตรกรทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้เดิมโดยพักชำระเงินต้นครึ่งหนึ่งและดอกเบี้ยทั้งหมดไว้ก่อนและให้เกษตรกรทำสัญญาผ่อนชำระหนี้เงินต้นอีกครึ่งหนึ่งตามระยะเวลาที่ตกลงกันแต่ไม่เกิน15 ปีกลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่ขึ้นทะเบียนหนี้สินวันที่30 มิถุนายน 2563 และเป็นหนี้ NPL ณวันที่31 ธันวาคม 2562 จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 5,621 รายซึ่งรัฐจะมีภาระในการจัดสรรเมื่อเกษตรกรได้รับชำระเงินคืนงวดสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วโดยมีระยะเวลากำหนดโครงการนี้3 ปีนับจากวันที่ครม.มีมติอนุมัติแล้วก็ครม.ก็มีการเห็นชอบก่อวงเงินชดเชยในเบื้องต้นจำนวน 15,481.66 ล้านบาทเศษครับต่อมานะครับมติครม.วันที่11 ธันวาคม 2567รับทราบผลการดำเนินการและก็เห็นชอบให้ปรับปรุงครม.เดิมในส่วนของแนวทางการดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ของธนาคารรัฐทั้ง4แห่งรวมถึงเห็นชอบให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่แสดงความประสงค์จะขอเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมอีกจำนวนประมาณ 16,794 รายและแจ้งเพิ่มเติมภายหลัง
ให้ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้เช่นกันเพื่อทดแทนเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายหลักเดิมที่ไม่ประสงค์เข้าร่วมโครงการทั้งนี้ต้องไม่เกินกรอบวงเงินตามงบประมาณที่ครม.เคยอนุมัติไว้และขอให้ขยายระยะเวลาในการดำเนินการโครงการทั้งสิ้นให้สิ้นสุดลงภายใน150วันนับจากวันที่ครม.มีมติอนุมัติขออนุญาตเพิ่มเติม2ประเด็นหลักๆที่น่าสนใจนะครับเรื่องมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับมีอยู่2ประเภทด้วยกันประเภทที่1ก็คือบ้านแล้วก็อาคารพาณิชย์ต่างๆซึ่งเวลาไปโอนก็จะเจอค่าธรรมเนียมในราคาที่หลายท่านอาจจะบอกว่าสูงไปในขณะเดียวกันครับส่วนที่2ก็คงจะเป็นเรื่องของคอนโดมิเนียมอาคารชุดซึ่งรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับวันนี้ได้มีการเสนอมาตรการในการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัย2หมวดที่ผมนำเรียนนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมส่งให้ท่านสื่อมวลชนครับสรุปใจความง่ายๆนะครับถ้าเป็นบ้านเนี่ยราคาน้อยกว่า10ล้านบาทเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยกู้ได้อยู่ประมาณสัก 80-90% เกณฑ์ใหม่เนี่ยก็จะกู้ได้ถึง 100% แล้วก็กู้ตกแต่งเพิ่มเติมได้อีก 10% อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนกรณีบ้านที่มากกว่า10ล้านบาทก็จะเดิมเนี่ยประมาณสัก70 80 90% เนี่ยนะครับตามแต่ที่ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินจะให้เนี่ยก็จะสามารถกู้ได้เท่านั้นก็จะปรับเกณฑ์ใหม่เป็นกู้ได้ประมาณ 100% นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีแรงกระตุ้นในการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องสำคัญนะครับก็คือเมื่อเดือนก่อนมีพระราชกำหนดที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับจากนั้นเนี่ยก็มีข้อสังเกตหลากหลายให้กลับไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้พิจารณานะครับล่าสุดนั้นได้มีการส่งกลับเข้ามาแล้วนะครับมีใจความสำคัญที่จะแก้ไขปรับปรุงแล้วก็เห็นชอบในที่ประชุมบังคับใช้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศนะครับว่ามีความจำเป็นต้องขออนุญาตหรือไม่แบบไหนอย่างไรนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนได้ดูรายละเอียดนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่จัดตั้งหรือว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับไซเบอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องในพรก.ฉบับนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการแสดงเลขที่กระเป๋าสินทรัพย์ทางดิจิตอลนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการกระทำความผิดทางอาชญากรรมเทคโนโลยีครับรายละเอียดนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนส่งเป็นรายละเอียดเข้าไปนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเพิ่มอำนาจให้กับสำนักงานกสทช.หรือผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการสั่งระงับการให้บริการหมายเลขโทรศัพท์และบริการโทรศัพท์มือถือเป็นการชั่วคราวหรือที่เรารู้จักกันดีว่าซิมม้าหรือว่าซิมที่ต้องสงสัยในการกระทำความผิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบตามที่มีการเสนอของสคก.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับถ้าลองมีเพิ่มเติมเชิญนะครับขออนุญาตสื่อมวลชนฮะในประเด็นเรื่องของการมาตรการลดค่าธรรมเนียมและจดทะเบียนซึ่งผมได้เพิ่มเติมไปแล้วแต่ว่าท่านโฆษกได้เพิ่มเติมแล้วผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี่ไม่รวมการขายเฉพาะส่วนที่ดินแปลงหนึ่งนะครับถ้าขายทั้งแปลงอยู่ในเกณฑ์นี้แต่ถ้าขาดแบ่งขายนี่ไม่อยู่ในเกณฑ์นี้นี่ประเด็นแรกประเด็นที่2คือว่ามาตรการนี้เริ่มใช้เมื่อไหร่เริ่มใช้ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปถึงเมื่อไรไปถึง30มิถุนายน2569อันนี้ก็ชัดเจนนะครับสุดท้ายในส่วนของผมก็เนื่องจากในวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านโปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับเพราะเหตุว่าอุบัติเหตุยังเกิดขึ้นมากแล้วก็เรื่องการดื่มแล้วไม่ขับนี่ก็เป็นมาตรการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้วันหยุดสงกรานต์เป็นวันครอบครัวได้อย่างมีความสุขและกลับไปสู่ภูมิลำเนาทุกท่านครับครับ